สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเริ่มอัดเสียงบันทึกเสียงกันใหม่นะครับเนื่องจากในคลิปนี่มีอะไรเยอะแยะนะมากมายเลยงั้นดูจากภาพแล้วเสียงมันอาจจะไม่สำคัญ สัมพันธ์กันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะฝึกทำไปเรื่อยๆก่อนนะอันนี้คือการฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ที่เรามองเห็นเนี่ยคือ lead acid battery หรือแบบน้ำที่เราเรียกกัน แบตเตอรี่แบบน้ำรูปร่างมันเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตัวที่ระเบิดเนาะผมถ่ายให้ดูหมดเดี๋ยวแต่ภาพนิ่งเนี่ยคือผมไม่ได้เก็บไว้เลยเลยไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะทีนี้มองเห็นดูรถผมก่อนนะอันนี้ก็คือให้ไปดูครับเหตุการณ์ระเบิดนี่เกิดจากประแจตัวนี้นะครับแล้วทำให้การระเบิดก็คือขั้วบวกขั้วลบสัมผัสกันด้วยประแจตัวนี้แล้วมันเกิดการอาร์กกันนะครับเพราะว่าไฟมันมีกระแสแล้วมันติดเราดึงไม่ทันไม่ถึง10 วินะครับพุ่มเลยดีใส่แว่นที่เอาภาพมาต่อจะให้เพื่อนๆมองเห็นว่าแบตเตอรี่แบบกดเนี่ยเขาเรียกว่า lead acid battery นะครับไอเดก็คือตะกั่วของเรานี่คือตะกั่วบวกพลวงนะส่วนกรดนี่ก็เป็นซัลฟูริกนะครับกรดซัลฟูริกเพื่อนก็ลองไปดูในออนไลน์ก็ได้ครับคืออะไรนะทีนี้ในการฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ยบอกนิดนึงคือเราต้องรู้หลักตรงนี้ก่อนว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับไอ้ที่ว่าแบตเตอรี่แบบน้ำเนี่ยนะครับ lead acid battery เนี่ยคืออะไรที่ผมจะมาทำคลิปแล้วภาพประกอบด้วยนะคือเรื่องจะนี่เห็นตรงนี้ไหมนะครับ ภาพประกอบนี้ผมเอามาจากในเน็ตจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดมันเป็นแบ่งเป็นช่องนะครับใน1ช่องเนี่ยก็มีแค่คาโตดกับแอนโนดนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับเพื่อนดูจากภาพเมื่อกี้ก็ได้นะครับส่วนประกอบของแบตเตอรี่น้ำมีแค่นั้นแหละแผ่นธาตุอย่างที่เราเรียกกันก็คือแผ่นตะกั่วบวกพลวงโลหะตัวนั้นคือตะกั่วกับพลวงซึ่งถ้าธาตุบริสุทธิ์ก็คือ BPB เนี่ยเห็นไหมมันก็แบ่งเป็นทั้งหมดมีทั้งหมด6ช่องนะครับทีนี้12โวลต์เนี่ยแบตเตอรี่12โวลต์เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตดูว่าถ้ามันต่ำกว่า12.6โวลต์เนี่ยมันจะไม่ค่อยเวิร์กแล้วก็คือแบตเตอรี่ไม่ค่อยดีแล้วอันนี้สังเกตจากโวลต์นะไม่ได้วัดแอมป์หรือค่า CTA นะครับไอโคแบบเย็นน่ะ CTA ที่เขาชอบวัดกันว่าเท่าไหร่แบตเตอรี่สเปคนี้เท่าไหร่นะครับอย่างของ F FB ตัวนี้นะครับอยู่ที่85แอมป์ค่าข้ามมาตรงนี้แล้วนะครับตัดต่อนี้แล้วเสียงเนี่ยผมมาพากที่หลังไงพากใส่เข้าไปให้ดูนะครับนี่คือ1ช่องของแบตเตอรี่นะครับเราจะมองเห็นว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเนาะดูยากนิดนึงแคทโตดคือขั้วบวกนะครับอันโนดคือขั้วลบนะครับ สีเหลืองขั้วบวกสีเทาๆสีเกรย์นี่ก็เป็นขั้วลบสังเกตดูที่ภาพผมตัดต่อไว้นะคือให้สังเกตเราคือเราไม่ต้องไปดูอย่างอื่นหรอกเราแค่ PbSO4 เนี่ยก็คือเลดซัลเฟตนั่นแหละเราทำยังไงให้ตะกอนตรงเนี้ยมันหายไปตะกันตรงเนี้ยนะจริงๆเขาเรียกสเกลนะที่เป็นเกาะตามแผ่นธาตุเนี่ยแผ่นธาตุที่ว่านี่ก็คือตะกั่วกับพวงทำยังไงก็ได้ให้มันหายเพื่อนมันจะมี2 ทางไง2 ทางที่ว่านี่คือทางเคมีแล้วก็ทางไฟฟ้านะในทางเคมีที่เราเอาไปเอาน้ำร้อนไปลวกนะก็คือมีน้ำร้อนแล้วก็ใส่เข้าไปตามช่องเนี่ยให้มันท่วมแผ่นธาตุทีนี้เราสังเกตเรื่องน้ำร้อนนี่คือส่วนใหญ่ก็สังเกตจากที่เวลาที่มันไปจับเห็นไหมถ้าเกิดในกรณีของน้ำที่บวกกรดเนี่ยซัลฟูริกเนี่ยมันท่วมแผ่นธาตุเลยขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยมันจะไปเป็นตะกันเกาะอยู่ที่มีเกาะอยู่ตามขั้วนะขั้วบวกขั้วลบน่ะมันจะเต็มเห็นไหม
ทีนี้เพื่อนๆเอาน้ำร้อนลวกไงน้ำร้อนมาราดมันลงมันหาย ก็เลยใช้วิธีนี้ในการล้างนะครับก็ได้นะครับ ก็โอเคนะแล้วก็สั่นๆมาหน่อยแล้วก็เอาหลายๆครั้งนะเรื่องเนี่ยที่ผมไม่อธิบายว่าไฮโดรเจนPbO2 คืออะไรไม่ต้องไปสนใจนะครับเอาแค่เนี้ยก็คือทำไงให้ตะการตรงนี้มันหายไปซัลเฟตตรงเนี้ยทีนี้อีกอย่างหนึ่งคือเขาใช้ไฟฟ้าไฟฟ้าโดยการเพิ่มลดกระแสแอมป์เข้าไปโดยการชาร์จที่ว่าเรียกว่าการฟื้นฟูนะก็ได้อีกวิธีหนึ่งครับแต่ตรงนั้นต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือหน่อยถ้าเอาแบบบ้านๆเนี่ยคือล้างแล้วก็ชาร์จนะแค่นั้นเองนะครับแต่ล้างจำนวนกี่ครั้งเนี่ยเราก็ดูจากน้ำที่มันออกจากเนี่ยที่เราล้างในช่องแล้วเนี่ยช่องแบตต่างๆน้ำที่มันออกมางั้นเนี่ย สีอะไรนะครับมีสารปนเปื้อนเยอะไหมเนี่ยครับแต่ในกรณีแบบทางแบบบ้านๆที่ว่าต้มน้ำแล้วก็ไปเอาไปให้มันตะกอนออกมาเนี่ยผมว่ามันเราไม่มีเครื่องมือวัดนะครับถ้าเพื่อนคนไหนที่มีเครื่องมือวัดอย่างเช่นมิเตอร์วัดแล้วก็มี ตัววัดความถ่วงเฉพาะของกรดนะฮะแล้วก็ตัววัดค่า CCA เนี่ยมันก็จะเป็นเราจะรู้ว่าแบตเราจะใช้ได้ไหมไงแล้วก็มีตัวฟื้นฟูหรือเครื่องชาร์จนั่นแหละนะครับฟื้นฟูนี่คือมีมอสควบคุมกระแสนะให้มันสวิงก็จะ 20%ของสเปคของแบตเตอรี่นะเราเอาไปชาร์จนะครับอย่างเคสของผมเนี่ยคือผมซื้อเครื่องนี้เห็นไหมเครื่องที่ชาร์จของผมเนี่ยมันแค่200 กว่าบาทนะทีนี้200 กว่าบาทเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างมันก็แค่ชาร์จแบตเตอรี่ธรรมดาเนี่ยไปอย่างที่เห็นไหม12 โวลต์15.2 โวลต์แล้วก็ข้างล่างเห็นไหมครับที่เป็นแอมแปร์6.7 แอมแปร์เนี่ยนะครับมันก็ได้ระดับหนึ่งก็คือหมายถึงถ้าแบตเตอรี่ไม่พังนะครับแต่ถ้าเกิดเราซื้อเครื่องนี้มาแล้วเราอยากจะฟื้นฟูแบตเตอรี่เนี่ยผมมองว่าเราต้องเขาเรียกอะไรเพื่อนๆก็ต้องล้างด้วยน้ำร้อนก่อนเนี่ยนะครับแล้วก็สั่นแล้วก็คว่ำหลายๆครั้งนะเนี่ยเอาไว้ ล้างแผ่นไอ้นี้หรือใครมีไอเดียใหม่ๆก็ได้ทำไงให้มันสะอาดก็แล้วก็เราก็มาชาร์จแบบนี้มาชาร์จแบบเครื่องฟื้นฟูกากๆเราเลยนะแต่ถ้าเป็นเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่ที่เขาทำจริงๆนะบางคนเขาโมดิฟายมาจากไอ้เครื่องเชื่อมโลหะนะอะไรก็ได้ครับจริงๆแล้วใส่มอสเฟตเข้าไปแล้วทำให้มันสวิงแอมมันสวิงมันก็เหมือนเวลาเราใส่น้ำฉีดน้ำแหละถ้ามันเห็นไหมเราเวลาเราฉีดฟึดเนี่ยมันก็จะกระทบปึ้งเงี้ยมันไม่เหมือนในเอาน้ำไหลตรงๆนะแต่สมัยที่ผมทำงานอยู่ในมาตาพุทธเนี่ยมันแป๊บนึงผมเช็คเสียงก่อนเสียงทำไมไม่ออกก็จะอัดทับเลยนะครับเดี๋ยวค่อยลบอีกทีแล้วกันเดี๋ยวจะวางไว้ในภาพด้วยนะครับสิ่งที่เราต้องมีนะคือหนึ่งคือมิเตอร์วัดไฟนะครับวัดค่าโวลต์วัดค่าแอมป์วัดค่าต่างๆยิ่งเป็นมัลติมิเตอร์มัลติก็แปลว่า มีหลายอย่างในตัวเดียวนะครับเดี๋ยวนี้ถูกเยอะแยะนะครับแล้วก็2ไอโดมิเตอร์ที่ใช้วัดความถ่วงเฉพาะของไอ้กรดซัลฟูริกในแบตเตอรี่เรานะครับไม่ใช่น้ำกัดนะครับอันนั้นเป็นกรดนะเดี๋ยวไอ้เรื่องเจาะลึกนี่ผมไม่อยากอธิบายมากอธิบายเดี๋ยวเพื่อนๆมันจะไม่พอไม่สนใจแล้วมันไม่เข้าใจแล้วมันจะไม่สนใจไงแล้วก็3ก็คือเครื่องวัด CTA CTA เป็นค่าโคเคอร์เรนต์อะไรสักอย่างหนึ่งแหละถ้าที่ผมจับได้นะกระแสในช่วงที่อุณหภูมิห้องนะอุณหภูมิห้องคือมันไม่ใช่27 องศานะ25 องศานะครับอันนี้เป็นหลักของวิทยาศาสตร์นะครับแล้วทีนี้อย่างอีกตัวหนึ่งก็คือ
เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับถ้าเพื่อนๆมีเงินหน่อยก็เอาเป็นเครื่องฟื้นฟูแบตเลยก็ได้นะอย่างไอ้พวกที่เอาเครื่องช่างไฟฟ้าที่เขาทำไอ้เครื่องอะไรนะเครื่องเชื่อมโลหะเอามาทำเนี่ยก็โอเคนะเขาคือเขาเป็นนะเขามีไดอะแกรมอะไรให้ดูนะครับมีแค่2อย่างคือชาร์จปกติปุ๊บเนี่ยมันจะชาร์จประมาณ10%ของสเปคของแบตเตอรี่นะครับกับชาร์จที่ฟื้นฟูก็คือตั้งให้มันอยู่15-20%ของแอมป์ที่ชาร์จเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับคือสมมติว่าเอายกตัวอย่างดีกว่าแบตเตอรี่ผม50แอมป์เงี้ยนะครับทีนี้เราจะชาร์จฟื้นฟูแบตเตอรี่ทำยังไงนะก็แค่ตั้งมัน15-20%ของ50แอมป์ก็คือ10แอมป์ถูกไหมก็ตั้งไว้ที่10แอมป์แต่ทีนี้เครื่องฟื้นฟูแบตเนี่ยเขาจะมีนี่มีมอสเฟตที่ว่าควบคุมกระแสขึ้นลงติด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 มันก็จะเป็นการสวิง4บ้าง10บ้าง5บ้าง2บ้างเนี่ยมันจะสวิงมันไม่อยู่กับที่ไงเหมือนที่ผมบอกว่าน้ำมันจะเป็นขึ้นเป็นลูกๆพุ่งพุ่งพุ่งถ้าเปรียบเทียบมันก็จะล้างได้ดีนะคือใครมีไอเดียเนี่ยผมว่าอย่างนี้เอาไอเดียอะไรก็ได้มันบางคนเนี่ยเขาที่ว่าเขาใช้บ้านๆก็คือใช้น้ำร้อน1ละ2ก็คือใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะครับเพราะน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยก็ล้างพวกสารประกอบที่เกิดจากเป็นตะกอนเนี่ยได้นะครับอย่างเช่นอย่างของพวกเราคือเลดซัลเฟตถูกไหมแต่เขาเวลาล้างห้องน้ำก็เป็นตะกอนพวกแคลเซียมซัลเฟตนะมีเสียง เอฟเฟกต์ด้วยทีนี้เดี๋ยวสรุปอีกทีหนึ่งก็คืออย่างวันนี้ที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆรู้คือ1ก็คือแบตเตอรี่น้ำทำงานไงนะครับ2เราจะล้างไอ้ตะกอนตรงเนี้ยที่มันไปจับบนแผ่นธาตุเนี่ยยังไงเรื่องไอ้ที่ตะกอนมันจับแผ่นธาตุแล้วก็ทำให้การถ่ายเทกระแสเนี่ยนะครับการถ่ายเทไฟเนี่ยมันลดลงแค่นั้นเองประสิทธิภาพมันลดลงมันกันเถอะนะครับถ้าพอกเยอะปุ๊บมันก็เดี่ยงแล้วนะครับแต่ที่บางคนบอกว่าถึงขนาดที่ว่าแผ่นธาตุขาดอะไรขาดเนี่ยผมว่ามันโอ้ถ้าใช้งานขนาดนั้นใช้งานทั่วไปแบบพวกเราเนี่ยมันไม่น่าขาดนะครับเนี่ยผมเห็นเนี่ยแบตเตอรี่ลูกไม่เอ่ยยี่ห้อเนาะไอ้ที่ระเบิดเมื่อวานเนี่ยนะครับสเปคเขาอยู่ที่85แอมป์นะครับผมฟื้นฟูด้วยวิธีเนี้ยผมเอาเครื่องชาร์จแบตที่แค่ไม่กี่บาทเนี่ย270บาททำนะแต่ผมไม่ได้ทำวิธีเดียวนะผมทำหลายแล้วมันตายไปเซลล์หนึ่งนะครับตายไปเซลล์ช่องหนึ่งก็คือที่เขาใช้วิธียิงเซลล์ยิงอะไรกันอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมชอบร้องนี่แหละบางคนเขายิงก็แค่คืออย่าให้กระอย่าให้โวลต์มันสูงมากนะครับแต่ผมก็มองว่ามันสูงมันก็ไม่แผ่นเลดนะครับแผ่นตะกั่วมันไม่ระเบิดหรอกครับแต่ที่ระเบิดเมื่อวานนี่คือเรื่องคือมันอากันมันช็อตกันนะครับระหว่างบวกกับลบแล้วเราดึงไม่ทันเงี้ยมันก็เป็นพลังงานมหาศาลปึ้มเงี้ยนะครับแต่ความดันมันไม่ทำอะไรเราได้นะเพราะว่ามันไม่ได้แรงขนาดนั้นไม่ใช่เหมือนระเบิดตุ้มนะหรือเหมือนยางรถยนต์ระเบิดนั่นคือความดันสูงไงบางที7กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เซนอย่างเงี้ยในปริมาตรเส้นยางเนี่ยมันก็เลยทำให้คนตายเสียชีวิตได้นะแต่อย่างเงี้ยก็คือกรดมันกระเด็นออกมาไงแล้วดันไปเข้าตาไงนะอันตรายแล้วแต่กรดซัลฟูริกที่อยู่ในแบตเตอรี่เรานี่มันไม่ใช่ว่า100%นะแล้วเดี๋ยวผมอธิบายนิดนึงก็คืออย่างที่เขาพูดกันคือที่ว่าทำไมต้องมีไฮโดรมิเตอร์นี่เป็นแค่เป็นตัววัดความหนาแน่นของ ของสารของเหลวนะครับ แต่เราเอามาวัดกรดไงมันก็มีเขาสร้างอินดิเคเตอร์มาว่ามันต้องเป็น1.25 ถึง 1.28เนี่ยนะครับเพราะว่ากรดแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมีความเจือจางอยู่ตรงนี้ทีนี้ถามว่าไอสารละลายกรดซัลฟูริกเนี่ยมันก็ไม่ใช่กรด100%ไงมันเป็นสารละลายระหว่างน้ำกับกรดให้เพื่อนๆเข้าใจกันด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่ากรดที่เห็นที่เวลาเราเทแล้วมันเป็นฟองฟื้นมันกัดนั่นขนาดความความมันไม่ใช่100%นั่นนะครับ
ถ้าเป็น100%นี่มันโอ้ถ้าระเบิดนี่ผมว่าเมื่อวานในเละนะครับเพราะว่าถ้าในอุตสาหกรรมนี่กดพวก100%นี่ถึงก็โดนตรงไหนนี่แหว่งไปเลยนะครับเพราะผมเคยอยู่มัธยมมาก่อนนะครับ เรื่องนี้นั่นแหละเขาเลยมองว่ามันอันตรายแต่ว่าในกรณีถ้าแบตระเบิดเนี่ย ถ้าไม่หนักหนาจริงๆเนี่ยถ้าไม่เข้าตานะก็ไม่เป็นไรรีบล้างตัวนะล้างตัวแล้วก็ฟอกสบู่เพราะสบู่มันเป็นเบสเป็นด่างนะช่วยล้างกรดทำเร็วๆเข้าห้องน้ำเร็วๆล้างเร็วๆเงี้ยนะครับไม่ใช่ยืนดูผลงาน อย่างนั้นอันตรายนะครับตาบอดได้นะครับแต่ว่ากรดเนี่ยมันไม่ใช่กรด100%ที่ซัลฟูริกที่ว่าเนี่ยทีนี้เอาต่อนะครับอย่างผมที่ทำเนี่ยก็คือที่มาแชร์เนี่ยคือในกรณีผมเนี่ยมีแค่นี้ไฮโดรมิเตอร์ผมก็ไม่มีแล้วก็มิเตอร์ก็เจ๊งอีกมิเตอร์วัดไฟผมเจ๊งซื้อมาไม่กี่ร้อยมันก็เลยใช้งานได้ค่อนข้างจะแต่ผมใช้มา2 ปีนะแต่ก็ยังไม่ถือว่าเจ๊งบุ้งหมายถึงว่าใช้ไม่ได้เลยแต่อันนี้ก็โอเคยังโอเคอยู่นะครับแล้วอย่างผมมาแชร์ก็คือว่าอย่างผมมีเครื่องมือแค่นี้เราก็สามารถฟื้นฟูแบตขึ้นมาได้นะครับผมช็อตเซลล์นี่ผมช็อตตั้ง12 โวลต์เลยนะผมเอาค่าที่มีที่ไอตัวชาร์จตัวเนี้ยชาร์จเจอร์ตัวเนี้ยมันทำได้นะครับ13 โวลต์นี่แหละมันก็ไม่ระเบิดนะไม่ใช่ว่าลองนะผมก็ความต่างขนาดนี้แล้วแผ่นเลดกับมันทำปฏิกิริยากับแผ่นเลดกับกรดซัลฟูริกเนี่ยผมว่ามันไม่ระเบิดหรอกครับก็แค่ร้อนแค่นั้นแหละไอ้เรื่องร้อนนี่คือเรื่องนะครับเพื่อนลองเอาไฟก็ได้ครับไฟ220 โวลต์เนี่ยไปช็อตน้ำไปจุ่มในน้ำที่มันก็ร้อนนะครับเพราะมันทำเป็นเขาเรียกการลืมแล้วสับทางไฟฟ้าไม่พูดดีกว่าก็คือมันทำให้ร้อนนะอย่างอันเนี้ยเราเอาไฟเนี่ยไปทำกับกรดซัลฟูริกเนี่ยมันจะเหลือเหรอก็ต้องร้อนนะครับแต่บางคนเนี่ยเขาเอาไปแช่ในถังน้ำในอะไรก็ดีก็ระบายความร้อนนะครับแต่มันไม่ระเบิดหรอกครับนะผมบอกให้แต่ที่เห็นคลิปกันนี่คือที่ว่าเขาจะไปถอดปลั๊กออกถอดตัวคีบออกจากขั้วบวกขั้วลบแล้วมันเกิดตู้มขึ้นมาเนี่ยคือมันเซลล์ข้างในมันลัดวงจรแค่นั้นเองนะในการเช็คลัดวงจรใช้มิเตอร์นะครับเช็คเลยแล้วก็จะชาร์จนานนี่ถ้ามันร้อนมากชาร์จแล้วก็พักมั่งผมเนี่ยทำแบตเตอรี่ตัวนี้นะที่ระเบิดเนี่ยนะครับทำเกือบ4-5 วันนะครับทำแล้วก็ไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือวัดแล้วก็เอามาลองใช้กับรถดูแต่ทีนี้เรื่องคือมิเตอร์ที่วัดค่า CPA ผมไม่มีไงก็คือค่า CPA เราไม่รู้ไงว่ามันคงต่ำมาแหละทีนี้พอมันสตาร์ทติดมั่งไม่ติดมั่งเนี่ยผมก็เอามาลองตรงนู้นตรงนี้ตอนแรกนี่คือเซลล์หนึ่งมันรู้สึกจะเป็นขั้วลบมั้งตรงติดขั้วลบเลยจริงๆมันเป็นเซลล์แยกกันนี่แหละที่ลองเข้าไปอ่านในเน็ตดูก็ได้ผมไม่ได้ทำภาพเดี๋ยวทำให้ก็ได้เวลาไล่6 ช่องนะครับมันจะมีแต่ละช่องมันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะแล้วเข้ามาต่ออนุกรมกันมันถึงได้12.6 โวลต์ไงมันก็ไม่มีอะไรยากนะตรงเนี้ยง่ายๆนะครับเพราะว่าแต่ละเซลล์เนี่ยมันได้ 2.1 โวลต์นะครับความแตกต่างมันเนี่ยแรงดันไฟฟ้ามันได้ 2.1 โวลต์กระแสตรงนะกระแสตรงคืออะไรกระแสสลับอะไรไปหานะครับไม่ยากเพราะทำไมมันต้องเป็นกระแสตรงทำไมต้องเป็นกระแสสลับเนี่ยเพื่อนๆมีคำถามแล้วก็ไปถามทางออนไลน์มันมีคำจำกัดความพวกนี้อยู่แล้วทีนี้จะจบแล้วเนี่ย จะจบคลิปอีกแล้วจริงๆคลิปตัวนี้ผมเผยแพร่ไปแล้วนะเมื่อเช้าแต่ว่าติดลิขสิทธิ์เรื่องเสียงเพลงนี่แหละแต่เสียงเพลงนี้ผมเอามาจากโปรแกรมตัดต่อนะผมก็นึกว่าเขาจริงๆมันเช็คลิขสิทธิ์ได้แต่ผมไม่ได้เช็คก็เลยต้องมานั่งทำใหม่จริงเสียงในคลิปมันมีอยู่แล้วเห็นไหมคลิปมันก็ไปวนมา ไม่ได้อะไรแต่ว่าเดี๋ยวผมใส่ภาพเข้าไปอีกนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับแต่ว่าผ
ผมบอกก่อนนะก็คือมีอุปกรณ์ให้ครบแบบนั้นก่อนแล้วก็ให้ทำดีกว่านะครับอย่าไปจับนู่นจับนี่มาชนกันแล้วก็ทำมันก็ทำได้แหละแต่ว่าก็ไม่ถือว่าดีมากนะเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสำหรับผู้ติดตามแล้วก็ผู้ที่ยังไม่ตัดสินใจติดตามผมนะติดตามกันเยอะๆหน่อยครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะเพื่อจะได้มีบัดเจ็ตในการทำงานนั่นแหละนะต่อไปผมก็จะทำเรื่องฐานให้มันตามที่ผมวางไว้นะครับแต่ตอนนี้ก็กำลังหาลู่ทางอยู่ว่าทำไงให้มีบัดเจ็ตตรงนั้นขึ้นมานะครับให้มันเป็นรูปเป็นร่างจริงในก๊อกแก๊กว่างั้นเดี๋ยวช่วยกันหน่อยครับคนที่ยังไม่กด Subscribe ติดตามเนี่ยก็กดกันหน่อยส่วนไลค์นี่ก็ผมไม่เน้นเท่าไหร่ต่อไปนี่คือเรื่องกระดิ่งเรื่องอะไรเดี๋ยวก็จะมีเข้ามากดผมว่ามันรกเกินนะรกเดี๋ยวไปกวนคนติดตามบางคนเขาก็ไม่อยากดูคลิปของเราทุกคลิปอยู่แล้วโอเคแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ